ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลวัดนาป่าพงเวลาเรานั่งสมาธิก็มีการเคลื่อนไปมีการขยับเนาะเราให้จิตอยู่กับลมหายใจมันก็ชอบไปคิดการคิดเนี่ยดูในพระสูตรที่พระองค์บอกภิกขุทั้งหลายถ้าบุคคลย่อมคิดถึงสิ่งใดอยู่ย่อมดำริถึงสิ่งใดอยู่ย่อมมีจิตฝังลงไปในสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณเวลาเรารู้ลมหายใจในวิญญาณก็มาตั้งอยู่ในลมหายใจซึ่งลมหายใจเนี่ยพระองค์บอกเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายนี่เวลาเราคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยพระองค์บอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณก็แสดงว่าขณะที่เราคิดเรื่องใดนึกเรื่องใดเนี่ยวิญญาณไปตั้งตรงอารมณ์นั้นละกายที่เคยมีวิญญาณมีไหมกายไม่มีวิญญาณณเวลานั้นณวินาทีนั้นให้เรารู้ว่าวิญญาณมันหายจากที่หนึ่งไปตั้งอีกที่หนึ่งพระองค์บอกว่าเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีดังนั้นถ้าเรายังคิดนึกอยู่เนี่ยพระองค์ก็บอกว่าความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณเนี่ยก็มีเรานั่งอยู่นี่รู้ลมหายใจหลุดไปคิดวิญญาณไปตั้งอยู่นี่แล้วแทนที่จะมาตั้งอยู่ที่ลมไปตั้งอยู่ตรงนี้แล้วและถ้าอารมณ์ยังมีอยู่เนี่ยความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณก็ย่อมมีเมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วนะพระองค์บอกว่าการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีตรงนี้ตรัสไว้3นัยยะนัยยะนี้คือการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยพระองค์บอกว่าณติการน้อมไปย่อมมีนะเวลาเราคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยมันจะมีการน้อมไปนะอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยพระองค์บอกว่านามรูปัสสะอวัคกันตินามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วนะนามรูปัสสะก็คือนามรูปอวัคกันติก็คือเกิดขึ้นปรากฏขึ้นอันนี้คือ3นัยยะฉบับหลวงบอกว่าภิกขุย่อมจงใจดำริครุ่นคิดนะถึงสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์จงใจดำริครุ่นคิดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณอารัมมณะมีอารัมมเนอารัมมนังอารัมมณะเนี่ยอารมณ์นะคำว่าอารมณ์ของพระศาสดาเนี่ยคือสิ่งอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณนั่นเองถ้าเราพูดอารมณ์ในภาษาไทยเนี่ยนะครับอารมณ์โกรธอารมณ์ดีใจพอใจอะไรแต่รูปก็เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเวทนาก็เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณซึ่งเวทนามีทั้งสุขทุกข์เฉยๆสัญญาก็เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณสังขารก็เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเห็นไหมคำว่าอารมณ์ของพระศาสดาคือธรรมธาตุหรือธรรมชาติอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณที่วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยเราก็มาดูภาพรวมภาพกว้างว่าวิญญาณไปตั้งตรงไหนตรงนั้นก็คือภพใหม่คือภพใหม่วิญญาณไปตั้งที่ใดนะนั่นคืออารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณถ้าเราไปดูอีกพระสูตรหนึ่งที่พระองค์บอกว่าวิญญาณเปรียบเหมือนพืชสดทั้ง5นะแล้วก็ตัวรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยนะเป็นที่ตั้งนะที่ตั้งของวิญญาณเปรียบเหมือนผืนนานะแล้วก็พระองค์แบ่งเป็น4ธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขารและพระองค์ก็บอกว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้
เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ใช้คำว่าอารมณ์เหมือนกันเลยนะวิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้วิญญาณเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้นะดังนั้นวิญญาณเข้าถือเอารูปเวทนาสัญญาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้สี่ตัวนี้พระองค์จึงเรียกว่าเป็นวิญญาณทิติทิติแปลว่าที่ตั้งนะที่ตั้งวิญญาณนั่นเองนะหรือวิญญาณมันมีที่ตั้งในพระสูตรนี้บอกว่าคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยพบใหม่เกิดเรียบร้อยแล้วในพระสูตรนี้พูดแค่ว่าอะไรเป็นที่ตั้งและวิญญาณเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนพืชสดทั้งห้าพืชที่เกิดจากรากต้นผลยอดเมล็ดนะเราก็หยิบเรื่องเมล็ดมาอย่างเดียวเข้าใจง่ายดีเห็นง่ายดีเมล็ดมันปลิวตกลงไปตั้งบนผืนนาอย่างนี้แล้วที่ตั้งของวิญญาณเนี่ยก็คือผืนนาเนี่ยนะคือผืนนานะในพระสูตรนี้นะบอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเมื่อกี้เราเอาจิตอยู่กับลมใช่ไหมแล้วเราก็ชอบหลุดไปคิดนะไปนึกเรื่องอดีตบ้างปรุงอนาคตบ้างอย่างนี้นะพอใจไม่พอใจสุขทุกข์บ้างนี่เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นขณะรู้ความคิดพวกนี้ลมหายใจไม่มีแล้วนะเราจะเห็นว่าวิญญาณเนี่ยรับรู้ทีละอารมณ์ไปดูนิยามของวิญญาณวิญญาณคือกริยาที่รู้แจ้งวิญญาณแปลว่ากริยาที่รู้แจ้งรู้แจ้งในอะไรนะดังนั้นมันจะรู้แจ้งในรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยการรู้ขึ้นมาเนี่ยรู้ขึ้นมาตอนเนี้ยรู้ว่ามีลมตอนเนี้ยรู้ว่าคิดนั่นน่ะมันรู้แจ้งนะวิญญาณแล้วลองเปรียบเทียบอีกนิดนึงแสงกับฉากรอยแสงที่ปรากฏบนฉากนี่คือวิญญาณรอยแสงที่ปรากฏบนฉากกริยาที่รู้แจ้งโยงมาพระสูตรตรงนี้อีกทีหนึ่งนัยยะต่อมาคือนามรูปัสสะอวกันตินามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วนามรูปปรากฏขึ้นเนี่ยนามรูปก็คือตัวธัมมังการปรากฏขึ้นของวิญญาณนะมีขึ้นก็ต้องมีนามรูปก่อนจะมาเป็นวิญญาณคือก่อนจะมามีรอยแสงเนี่ยนะก่อนมีรอยแสงมันมีลำแสงก่อนลำแสงมาถ้าลำแสงมีแต่ลำแสงไม่มีการชนรอยแสงไม่เกิดขึ้นดังนั้นรอยแสงเกิดขึ้นเนี่ย คือกริยาที่รู้แจ้งและตัวฉากเนี่ยก็คือนามรูปหรือธัมมังนั่นเองพระองค์บอกว่านามรูปัสสะอวกันตินามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วปรากฏขึ้นในใครในการรับรู้ของวิญญาณซึ่งวิญญาณนี้เป็นวิญญาณของใครของสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกสัตว์เข้ามายึดถือนะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นอวิชชานีวรนานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติดคือสัตตานังตัณหาเป็นเครื่องผูกนะก็เข้ามายึดในส่วนแรกของลำแสงคือมโนก่อนจากมโนมาปุ๊บยังไม่กระทบก็ยังไม่เกิดการรู้แจ้งพอกระทบปั้งเกิดการรู้แจ้งเกิดรอยแสงปรากฏขึ้นบนฉากซึ่งอันนี้จะเปรียบเหมือนในพระสูตรที่ว่า แสงแดดที่ส่องมาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกของตัวเรือนพระศาสดาก็จะถามสาวกว่าแสงจะปรากฏณที่ไหนของเรือนเนี่ย
นะสาวกก็บอกว่าแสงจะปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกนะดังนั้นเวลาแสงส่องมาเราก็เลยใช้แทนด้วยเลเซอร์ตัวนี้ให้โยมเข้าใจว่าอันนี้เอามาจากพระสูตรนี้เดี๋ยวจะไม่ทราบว่ามาจากพระสูตรไหนนะพระสูตรนี้คือพระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่งเนี่ยมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตกนะแสงแดดที่ส่องมาที่หน้าต่างด้านทิศตะวันออกเนี่ยเมื่อทะลุช่องหน้าต่างมาแล้วเนี่ยแสงจะปรากฏณที่ไหนสาวกบอกแสงปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกและพระองค์ก็ถามต่อว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะแสงปรากฏที่ไหนสาวกบอกแสงไปปรากฏที่ดินถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำถ้าน้ำไม่มีล่ะพระศาสดาถามต่อสาวกบอกแสงย่อมไม่ปรากฏพระองค์บอกว่าถูกต้องทุกครั้งพระองค์บอกถูกต้องฉันใดก็ฉันนั้นนะวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณนะรอยแสงเนี่ยเปรียบเหมือนวิญญาณนะลำแสงที่พุ่งมาเนี่ยนะกระทบปั๊บเนี่ยวิญญาณมีขึ้นเพราะนามรูปเพราะมีฉากดังนั้นถ้ามีแต่ลำแสงไม่มีรอยแสงไม่มีฉากรอยแสงก็จะไม่มีขึ้นนะการปรากฏขึ้นของรอยแสงจะปรากฏขึ้นได้ต้องมีฉากคือนามรูปหรือธรรมังหรือธรรมารมณ์นะส่วนนี้คือนามรูปจึงเรียกว่านามรูปัสสะอวกันตินามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วก็เลยถามว่าปรากฏขึ้นในอะไรในความรู้ของวิญญาณนั่นเองขันธ์ทั้งสี่ก็มีอยู่ตามธรรมชาติของมันรูปมีอยู่ไหมตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวจริงไหมจากพระสูตรนี้คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นพระองค์บอกตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำผมก็พยายามมาอธิบายว่านามรูปคืออะไรวิญญาณคืออะไรอะไรตั้งอยู่ในอะไรไปทำงานกันยังไงเข้าใจไหมเนี่ยหลักการอย่างนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทธรรมะอันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดขึ้นเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับธรรมธาตุเหล่านี้มันมีขึ้นเพราะอะไรมันหายไปเพราะอะไรอะไรเป็นเหตุของการมีขึ้นอะไรเป็นเหตุของการหายไปพระองค์บอกว่าธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยเกิดแต่เหตุทุกอย่างเนี่ยอาศัยเหตุธรรมชาติที่อาศัยเหตุเนี่ยพระองค์เรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมนะปฏิจจสมุปมอุปมุปปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมชาติที่อาศัยเหตุนั้นคืออะไรเหตุนั้นก็คือเป็นลงมาเป็นอิทัปปัจจยตาว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอิมัสสุปาทาอิทังอุปจติสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้เกิดอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติสิ่งนี้ไม่มีนี้ไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติสิ่งนี้ดับนี้อันตรธานนะปฏิจจสมุปปนธรรมก็ถูกแตกมาเป็นอิทัปปัจจยตานะว่าอะไรมีอะไรจึงมีอะไรเกิดอะไรจึงเกิดอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีอะไรดับอะไรอันตรธานไปนะนี่คืออิทัปปัจจยตาซึ่งเป็นการแตกออกมาและกำลังบอกว่า
อะไรคือธรรมอันเป็นเหตุและอะไรคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุอะไรคือหนึ่งอะไรคือสองนี้เป็นเหตุอันนี้ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดพระองค์จึงบอกว่าเช่นอวิชชาปัจจยาสังขาราอวิชชาเหตุสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจยาวิญญาณังสังขารเหตุวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังวิญญาณเหตุนามรูปเห็นนะนั้นศัพท์คำพงเนี่ยตรงๆห้วนๆอย่างนี้แหละวิญญาณเหตุนามรูปนะนามรูปเหตุสลายนะสลายนะเหตุผัสสะนะตัวที่หนึ่งเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุตัวที่สองเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุอันนี้มีก่อนอันนี้จึงมีมันก็ไปเข้าในอิทัปปัจจตาว่านี้มีนี้มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดอิมัสสมิงสติอิมัสสมิงก็คือสิ่งนี้สติก็คือมีอีทางก็คือนี้นะโหติก็คือมีนะที่เราท่องนะอิมัสสมิงสติอีทางโหติอิมัสสุปาทานะสุปาทาเนี่ยก็คือเกิดนะสิ่งนี้เกิดนะสิ่งนี้เกิดนะอีทางนะอิมัสสุปาทาอีทางอุปัจจติอุปัจจติก็คือเกิดนะอุบัตินั่นเองนี้เกิดนี้เกิดนะอันนี้ตัวที่หนึ่งนี้ตัวที่สองอันนี้เอาสายเกิดก่อนนะนั้นสายเกิดก็จะบอกว่านี้เหตุอันนี้นะให้เรารู้ว่าพระศาสดาตรัสเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุและตัวที่สองเนี่ยธรรมที่เกิดมาแต่เหตุปกติเราจะใช้คำว่าเหตุผลนี้เป็นเหตุนี้เป็นผลนะแต่คำว่าเหตุผลมันยังไม่ล็อกแต่คำอย่างเนี้ยล็อกเลยว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือเกิดมาจากอย่างอื่นไม่ได้เกิดมาจากตัวที่หนึ่งสองต้องเกิดมาจากหนึ่งเช่นสลายนะเป็นเหตุให้เกิดผัสสะผัสสะเกิดมาจากอย่างอื่นไม่ได้นอกจากสลายนะดังนั้นใครจะบัญญัติผัสสะโดยเว้นจากสลายนะเป็นไปได้ไหมไม่ได้ สลายนะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาสลายนะเป็นเหตุให้เกิดผัสสะผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาดังนั้นเวทนาจะเกิดมาจากสิ่งอื่นได้ไหมพระองค์จึงบอกว่าผู้ใดในโลกนี้จะบัญญัติซึ่งเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆเนี่ยโดยเว้นจากผัสสะยตนะทั้งหลาย6ประการเป็นไปได้ไหมไม่ได้เห็นนะนี่คือสัจจะทั้งนั้นเลยสัจจะคือความจริงและความจริงนี้อากาลิโกด้วยอดีตก็จริงอนาคตก็จะจริงปัจจุบันนี้ก็ยังจริงเห็นนะเวทนาเนี่ยเวทนาเป็นหนึ่งในขันธ์สี่ใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารใช่ไหมขันธ์สี่เป็นที่ตั้งของวิญญาณใช่ไหมเป็นผืนนาใช่ไหมผืนนาเป็นกรรมใช่ไหมเวทนาเป็นกรรมมะรูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นกรรมมะกรรมเกิดจากอะไรผัสสะดังนั้นกรรมเกิดจากผัสสะเห็นไหมกรรมภพที่ตั้งวิญญาณผืนนาอันเดียวกันเวทนานะเป็นหนึ่งในกรรมที่พระเจ้าบอกว่าเพราะมีผัสสะเป็นเหตุผัสสะปัจจยาเวทนาเห็นนะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนานะดังนั้นเวทนาเกิดขึ้นจากเหตุอื่นได้ไหมไม่ได้ดังนั้นใครบอกว่าสุขทุกข์เกิดเพราะว่าอิศวรบันดาลพรหมบันดาลพระเจ้าจึงปฏิเสธถูกต้องไหมพระผู้มีพระภาคจึงบอกว่าเวทนานั้นเนี่ยสุขทุกข์ใดๆเนี่ยเกิดจากอะไรผัสสะไม่ได้เกิดจากผู้ใดบันดาลดังนั้นการที่เราจะได้รับสุขได้รับทุกข์
ไม่ใช่เพราะว่ามีผู้มีอำนาจใดๆในโลกนี้มาบันดาลให้เกิดสุขทุกข์ขึ้นนะสุขทุกข์ทั้งหลายเกิดจากผัสสะและสุขทุกข์ก็คือกรรมทั้งหลายจึงไม่ได้เกิดจากผู้ใดบันดาลกรรมจึงเกิดจากผัสสะเห็นไหมกว่าจะโยงสรุปมาว่ากรรมเกิดจากผัสสะโยมต้องรู้กี่พระสูตรรู้กี่เรื่องใช่ไหมต้องรู้ทีละเรื่อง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 แล้วประกอบกันไล่โยงใหญ่ไปหมดจนรู้ว่าอ๋อไอ้คำว่ากรรมเนี่ยมันเกิดจากผัสสะไม่ได้เกิดจากใครบันดาลจึงไม่มีเจ้าเวรในกรรมไม่มีใครมาสั่งเราให้ดีให้เลวให้ประสบเคราะห์กรรมนั่นโน่นนี่ไม่มีนะผู้ผูกเวรผู้จองเวรมีก็คือสัตว์ทั้งหลายนี่แหละนะที่ผูกเวรกันอาฆาตกันเบียดเบียนกันพยาบาทกันอย่างเงี้ยมีนะเพราะความเป็นผู้หลงการพยาบาทเบียดเบียนจึงมีก็เลยเบียดเบียนกันไงนะแต่ถ้าเราเนกขัมมะหลีกออกจากกามวางอุเบกขารสอร่อยของอุเบกขาคืออะไรการไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่งเห็นนะงั้นถ้าไม่ต้องการการเบียดเบียนกันก็ต้องอยู่อุเบกขานะการเบียดเบียนก็จะไม่มีนิธานะสัมภวะแห่งกรรมแปลว่าเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมที่ตรัสไว้ในพระสูตรว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบนะตั้งแต่ข้อหนึ่งว่ากรรมคืออะไรที่พระองค์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมนะแล้วข้อที่สองคือนิธานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะเห็นนะฉะนั้นเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะก็คือเหตุเป็นแดนเกิดของผืนนาใช่ไหมผืนนาจะมีได้จะเกิดได้เพราะต้องมีคนไปรู้ใช่ไหมเมื่อมีคนไปรู้ก็คือผัสสะมันต้องมีการชนของผู้รู้อ่ะของการรู้แจ้งอ่ะใช่ไหมก็คือสองสิ่งมาชนกันก็คือผัสสะหรือสัมผัสพระองค์จึงบอกว่านิธานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมต้องรู้ว่าคือสี่ธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขารนะคือผืนนากรรมังเขตตังเห็นนะกรรมคือผืนนาคือตัวสี่ธาตุนี้มันมีได้เพราะมันไปชนกับลำแสงใช่ไหมแต่ละธาตุจึงมีขึ้นไอ้ตัวลำแสงเนี่ยคือมโนคือวิญญาณเนี่ยมันคือกิริยาที่รู้แจ้งการรู้แจ้งในธาตุในกรรมจึงมีขึ้นถูกต้องไหมนี่ดังนั้นการรู้จักกรรมก็คือการรู้จักอารมณ์หรือการรู้จักผืนนารู้จักฉากนั่นเองนะซึ่งสิ่งเหล่านี้คือธาตุตามธรรมชาติมันไม่รู้เรื่องอะไรนี่พูดในฐานะที่วิญญาณเนี่ยถูกยึดถือโดยสัตว์แล้วแต่ถ้าสัตว์เนี่ยปล่อยวางวิญญาณออกมาวิญญาณก็เป็นธาตุตามธรรมชาติเฉยๆอีกเหมือนกันวิญญาณก็ไม่รู้เรื่องอะไรกิริยาที่รู้แจ้งก็เป็นแต่เพียงแสงที่ปรากฏขึ้นมาแล้วก็หายไปปรากฏขึ้นมาแล้วก็หายไปเท่านั้นเองที่บอกว่าเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปตลอดวันตลอดคืนนะนิธานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะนั้นพอมีผัสสะปั้งกรรมเกิดขึ้นคือการรู้แจ้งในธาตุก็เกิดขึ้นตัวธาตุสี่ธาตุก็คือกรรมนั่นเองนะนี่เหตุเกิดของกรรมเกิดละเวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดามีก็คือพระองค์ก็จำแนกสี่ธาตุเนี่ยนะเป็นกรรมที่เป็นผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดีซึ่งผืนนาเลวก็ถูกจำแนกไปอีกว่าเป็นอกุศลกรรมบท10กับกุศลกรรมบท10อกุศลกรรมบท10พระองค์บอกว่าเป็นเหตุให้นรกกำเนิดฉานเปรตวิสัยปรากฏโยงตรงนี้บอกว่าเวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรมคือกรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดฉานเปรตวิสัยนั่นคือสิ่งที่มันไปตั้งอยู่เนี่ยมันไปตั้งในธาตุประเภทไหนหรืออารมณ์ประเภทไหนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกพูดยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ10อย่างนี้เป็นเหตุให้นรกกำเนิดฉานเปรตวิสัยปรากฏ
มีใครบันดาลไหมไม่มีใครบันดาลเพราะว่าเราเป็นคนเข้าไปจับยึดลำแสงเองคือจับยึดมโนมาชนกับฉากเกิดกิริยาที่รู้แจ้งคือวิญญาณนะกิริยาที่รู้แจ้งนะรู้ขึ้นมาปุ๊บก็รู้ว่าตอนนี้รู้อะไรนะรู้อะไรอยู่รู้อารมณ์อะไรอยู่นี่อารมณ์นั้นก็มีขึ้นก็เรียกว่านามรูปัสสะนามรูปได้ปรากฏขึ้นแล้วอวัคกันติแปลว่าปรากฏขึ้นหรือมีขึ้นนัยยะนี้การคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดก็คือการน้อมไปพระองค์บอกว่าการน้อมไปได้เกิดขึ้นเมื่อการน้อมไปเกิดขึ้นการมาการไปก็มีขึ้นโยมจะรู้สึกว่ามีการมาการไปขณะที่เรารู้ลมหายใจเราหลุดไปคิดเรารู้สึกว่ามันมีอะไรไปมีอะไรกลับมาเนี่ยพระองค์เรียกอาคติคติคือการมาการไปนติคือการน้อมไปการน้อมไปเนี่ยวัดจังหวะจากที่ลำแสงเนี่ยมันพุ่งเข้าไปหาฉากจังหวะเนี้ยคือนติการน้อมไปนะดังนั้นในพระสูตรนี้พระองค์ก็บอกการน้อมไปก็มีขึ้นเมื่อการน้อมไปมีการมาการไปมีเมื่อการมาการไปมีพระองค์ก็กำลังบอกว่าขณะที่มาที่ไปเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้วิ่งไปหาตัวนี้นะพระองค์บอกว่าขณะที่มีการมาการไปตายและเกิดจะมีขึ้นเห็นนะมันเป็นการมาไปที่มันไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นเวลาจากตรงนี้ไปตรงนี้การมาไปของทางโลกทั่วๆไปก็คือมันต้องมีการเดินทางเคลื่อนจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะเหมือนแสงที่มันเดินทางมานี่เราคิดมันมาอย่างนี้มันมาเนี่ยใช่แต่เวลามันไปสวนมันไม่ใช่นะการมาไปพระองค์ก็ให้เทคนิคนะพยัญชนะที่เป็นคำให้เราไปคิดอีกว่าขณะที่มีมามีไปเนี่ยจะมีตายและมีเกิดนั่นคือเวลามันรู้ตรงนี้แล้วมันไปรู้ตรงนี้เนี่ยจิตมันไม่ได้วิ่งมาตรงนี้แต่จิตดวงนี้จะดับจิตดวงใหม่จะเกิดนะก็เลยมานึกถึงแผงไฟโฆษณาที่เราเห็นไฟวิ่งไฟไม่ได้วิ่งแสงไม่ได้วิ่งไปแต่ดับเกิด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 เร็วมากจนเราไฟมันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งหลักการเดียวกันตรงนี้ดับตรงนี้เกิดดับคือจุติอุปาตะก็คืออุบัติเกิดขึ้นนะนั้นจิตที่เคยผูกกับอารมณ์ลมหายใจเราเมื่อกี้ก็ดับเพราะธรรมธาตุใดก็ตามที่มีการเกิดธรรมธาตุนั้นจะมีการดับนะสิ่งใดเกิดแล้วเป็นแล้วก็จะต้องมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเสื่อมไปสิ้นไปดับไปเป็นธรรมดาจิตที่เคยรู้ลมที่เราตั้งไว้อะรู้ลมให้ตลอดนะมันถึงรู้ไม่ตลอดไงมันถึงดับนั้นเวลาจิตมันดับจากลมไปเรารำคาญได้ไหมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นท่าตามธรรมชาติมันไม่ใช่ของเราแต่เรากำลังว่าจิตของเราเห็นนะนี่คือความเข้าใจผิดมาตลอดการยาวนานที่พระเจ้าบอกเราเนี่ยถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงมาตลอดการยาวนานเพราะนั้นขณะที่เราหลุดไปคิดเนี่ยจิตที่เคยรู้ลมเนี่ยจะดับก่อนพอดับปุ๊บเนี่ยจิตจะไปเกิดในความคิดที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณใช่ไหมเห็นนะแต่เวลาวิญญาณไปตั้งอยู่เวลามันดับตรงนี้ปุ๊บมันไม่ได้อยู่ๆไปเกิดเลยต้องไปสู่อุปมาของแสงกับฉากอีกนะเพราะว่าจิตที่เคยตั้งอยู่ตรงนี้มันเป็นจิตที่ประกอบด้วยสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นที่ยึดอยู่พอจิตดับไปปุ๊บสัตว์ที่เคยเข้ายึดถือจิตไม่มีอะไรยึดแล้วแต่เพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกจึงมีความพอใจในสิ่งที่เรียกว่าจิตอยู่ก็เลยต้องยึดจิตดวงใหม่นะการเข้าไปยึดจิตดวงใหม่ก็ต้องไปสู่พระสูตรการเริ่มต้นใหม่เลยของอวิชชาที่เป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกมาเกาะมโนก่อนมโนคือลำแสงแล้วพุ่งไปชนกับฉากใช่ไหม
ชนกับฉากปุ๊บเกิดกิริยาที่รู้แจ้งวิญญาณเกิดตรงนี้นะการรู้แจ้งเกิดตรงนี้เริ่มกำลังจะเป็นตัวก่อตัวปรุงขึ้นคือสังขารขึ้นตรงนี้สำเร็จความเป็นตัวนะวิญญาณอยู่ตรงนี้ที่พระองค์เรียกสัตตานังดังนั้นสัตว์เคยยึดวิญญาณตรงนี้ดับไปแล้ววิญญาณซึ่งผูกกับอารมณ์ก็คือจิตพอบอกจิตดับนะก็คือหมดละทั้งวิญญาณมโนจิตดับฟึบไปสัตว์ที่เคยยึดถือไม่มีอะไรยึดถือแล้วแต่ยังพอใจอยู่ยังพอใจสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนหรือวิญญาณก็เข้ายึดดวงใหม่นะก็เกาะลำแสงใหม่กระทบอันใหม่เกิดการรู้อารมณ์โยมคิดดูสิกระบวนการพวกนี้มันแค่การหลุดไปคิดปุ๊บนิดเดียวกระบวนการเยอะแยะเลยเต็มไปหมดเลยเห็นไหมแต่เราจะด้วยความไวของมันเนี่ยมันเลยเราเลยรู้สึกว่าแค่ว่าจิตเคลื่อนไปรู้กลับมารู้ตรงนี้เคลื่อนไปรู้ตรงนี้เห็นไหมว่าขณะทุกครั้งที่มีการคิดนะนิดเดียวเนี่ยกระบวนการเกิดขึ้นตรงเยอะแล้วแค่ดึงจิตให้ทิ้งความคิดแล้วกลับมาอยู่กับลมนี่ก็เกิดกระบวนการพวกนี้อีกจิตดวงหนึ่งดับแล้วก็ดวงใหม่เกิดซึ่งพระองค์ก็ปรับอุปมาเป็นสายดับเนี่ยจะอุปมาเหมือนลิง เกาะกิ่งไม้ลิงที่เคยยึดถือกิ่งไม้เนี่ยพระองค์บอกกิ่งที่เคยยึดอยู่ก็ปล่อยและจับกิ่งใหม่ที่ยึดปล่อยจับกิ่งใหม่ดังนั้นเวลาจับกิ่งที่เคยยึดอยู่เนี่ยแล้วปล่อยก็คือพระองค์จะบอกจิตดวงหนึ่งเนี่ยจิตเนี้ยดับนะเสร็จแล้วเวลาจะมายึดกิ่งใหม่ก็ต้องเริ่มสตาร์ทใหม่ก็คือเหมือนลำแสงที่กำลังพุ่งเข้าหาฉากก็เริ่มเกาะมโนอีกจากมโนกระทบฉากถึงจะเป็นวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งนั้นตรงนี้ก็เข้ามายึดเกิดการรับรู้อารมณ์ใหม่เคยรู้ลมหายใจดับพัวคิดเกาะใหม่นะคิดเพลินไปสักพักหนึ่งดับนะกลับมาที่ลมเกาะใหม่นะอยู่กับลมสักพักดับหลุดไปคิดเกาะใหม่นี่เป็นวงจรการเกิดการดับการเกิดการดับการมาการไปอยู่ตลอดเวลาเลยนะเนี่ยต้องใช้หลายพระสูตรที่โยมจะต้องรู้พระสูตรนี้รู้พระสูตรนี้รู้พระสูตรนี้อันนี้ปั๊บเนี่ยโยมก็จะเชื่อมโยงกันได้ว่าพระองค์บอกยังไงบ้างดังนั้นเวลาการเกิดขึ้นเนี่ยการเกิดขึ้นสายเกิดเนี่ยมันไปตรงๆอย่างนี้นะมโนแล้วก็วิญญาณแล้ววิญญาณที่รู้ต่อเนื่องก็คือจิตแต่เวลาดับเนี่ยนะมันไม่ได้ย้อนกลับตรงๆนะถ้าย้อนกลับตรงๆเนี่ยมันจะเป็นจิตวิญญาณมโนแต่เวลาสายดับเนี่ยพอดับปุ๊บมันดับทั้งหมดเลยมันดับหมดพอดับหมดปุ๊บเนี่ยจะเริ่มใหม่เนี่ยมันต้องไปเริ่มจากการกำเนิดตรงนี้ใหม่เริ่มจากมโนใหม่วิญญาณและจิตคือสายเกิดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งมโนวิญญาณแล้วจิตมโนวิญญาณแล้วจิตแต่เวลาดับนี่ดับฟุบหมดเลยนะเวลาดับไม่ได้ถอยย้อนมาอย่างนี้นะดับฟุบหมดแล้วเวลาเริ่มเกิดใหม่ก็มาเริ่มสตาร์ทใหม่ตรงนี้จึงเป็นเหตุที่มาที่ไปว่าทำไมพระศาสดาจึงตรัสระเบียบแห่งถ้อยคำว่าอดีตอนาคตปัจจุบันไม่พูดเหมือนเราว่าอดีตปัจจุบันและอนาคตไม่ได้ไล่เรียงตามอย่างนี้ว่าอดีตต้องมาก่อนปัจจุบันนี้นะแล้วก็พรุ่งนี้นะเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่นะแต่การรับรู้ของจิตจะเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันโดยอุปมาเหมือนลิงเกาะกิ่งไม้ลิงเกาะกิ่งไม้เนี่ยกิ่งไม้ก็คือขันธ์ทั้งสี่ที่วิญญาณไปรู้แจ้งถูกต้องไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วเห็นนะก็คือการที่ลิงปล่อยกิ่งไม้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ยังมาไม่ถึงกำลังเกาะใหม่ละกำลังจะไปใหม่ละ
เสี้ยววินาทีนี้ยังไม่ถึงนะพอเกาะพัวเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นปัจจุบันโยมก็จะเจอระเบียบแห่งถ้อยคำแบบนี้ในพระสูตรมากมายนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วก็คืออดีตรูปเวทนาสัญญาสังขารที่ยังมาไม่ถึงก็คืออนาคตรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นปัจจุบันนะที่กระทบรับรู้ณเวลานี้นะผัสสะเป็นนวกรรมกรรมใหม่เห็นไหมผัสสะในปัจจุบันคือกรรมใหม่ปุราณกรรมกรรมเก่าก็คือไอ้กิ่งเดิมที่เคยปล่อยมาเนี่ยกรรมเก่าผัสสะณปัจจุบันคือกรรมใหม่เวลาเราตายสมมุติรูปตัวนี้ตายปึ้งตายไปเรากำลังหลุดไปคิดใช่ไหมผัวนั่นคือภพใหม่ของเราใช่ไหมปุ๊บเราก็ได้อัตภาพใหม่ใช่ไหมอัตภาพใหม่ของเราเนี้ยคือความเก่าของไอ้ตัวนี้ที่เพิ่งตายไปถูกต้องไหมเพราะองค์จึงบอกว่ากายของเธอเนี่ยคือกรรมเก่าถูกเลยไหมเข้าใจไหมและขณะได้กายใหม่มาตรงเนี้ยซึ่งเป็นกรรมเก่าเนี่ยนะกายใหม่เนี่ยก็มีผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหมซึ่งเกิดตลอดเวลาใช่ไหมพระองค์จึงบอกว่าผัสสะณปัจจุบันน่ะคือนวกรรมกรรมใหม่ถูกต้องไหมเป๊ะเลยไหมโหผู้เจ้าบัญญัติเก่งไหมสุดยอดมากนะนี่เข้าใจไหมเข้าใจเรื่องกรรมเนี่ยนะเราจะเข้าใจเรื่องกรรมละเอียดขึ้นดีขึ้นชัดเจนขึ้นถูกต้องขึ้นนะดังนั้นกรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติการจะดับกรรมสิ้นกรรมนั้นนะจึงต้องใช้มรรคมีองค์ 8คือการถอนอุปทานความพอใจในกรรมความพอใจในขันธ์ 5นั่นเองนะเวลาลิงปล่อยกิ่งไม้ให้โยมนึกดีๆว่าไอ้ขันธ์ทั้ง4เนี่ยมันต้องมีรอยแสงไปแปะไว้นะดังนั้นเวลานับขันธ์ทั้ง4มันก็นับ5ตัวด้วยคือนับวิญญาณด้วยวิญญาณไม่ได้อยู่ลอยๆห่างจากขันธ์ทั้ง4แต่วิญญาณเนี่ยแปะอยู่ติดกับขันธ์ทั้ง4ดังนั้นเวลานับจึงนับ5นะรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณนะเพราะมันไปติดกันแล้วอย่างนี้เพราะวิญญาณคือตัวลอยแสงนะนั้นลอยแสงเนี่ยนะมันจะมีไม่ได้ถ้ามันไม่กระทบนะดังนั้นเวลานับเนี่ยนะนับฉากให้ครบคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและพอนับวิญญาณเนี่ยต้องนับไอ้สิ่งที่แปะอยู่กับมันด้วยนะมักจะลืมนับตรงนี้มันจะลืมนับนะมันจะไปนับแค่4มันก็เลยทำไมพระเจ้าโผล่มาอีกอันเป็น5นะเนี่ยมันอยู่ติดกันอันนี้ก็คือความตกหล่นที่เราจะคอยตกหล่นเรื่อยๆนะก็เลยเอาพระสูตรเก่าๆมาทวนให้เราได้ทราบให้เราได้แยบคายขึ้นไปว่าการที่พระองค์บอกแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีนัยยะต่างๆนะอย่างแค่บุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยนะมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เนี่ยสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณนะมี3นัยยะเลยสุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการรวมทั้งผู้ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านและทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศและได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะอนุโมท